ค่ะกดติดตามกดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะEasy Drawing
drawing. Easy drawing. Easy drawing.ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง หรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ